บางสะเลนะครับผมชอบชายหาดนี้มากเงียบไม่หวือหวาคนไม่ค่อยเยอะและที่สำคัญน้ำทะเลก็ยังสวยน่าใสอยู่นะครับขับมาได้สักพักก็จะเจอศูนย์ฝึกทหารใหม่ใกล้บางสะเลว่าจะมาตกปลาแต่ดันโดนห้ามตกสถานรอบๆก็ต้องบอกว่าสวยน้ำใสสะอาดและเงียบสงบตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางซ้ายสัตหีบหาดสายแก้วส่วนขวาพัทยาจอมเทียนแต่เจ้าปูนี้ตัวอะไรเอ่ยมันคือปูอะไรนะ มันคล้ายๆปูม้าพี่ มันกินได้ สิ่งที่กลัวที่สุดก็เรื่องธรรมชาติที่จะหายจากเราไปก็เพราะมนุษย์ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่ก็ไม่เสมอไปถ้าเราอยากจะปกปักรักษามันไว้ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำนะครับ เป็นร้านกะเพราปู เดี๋ยวมาดูปูกันว่าชิ้นใหญ่ขนาดไหนเบิ่มๆใหญ่ๆ มีที่นี่ที่เดียว